สวัสดีค่ะทุกๆคน Hello everyone วันนี้มากินตำแตงนะคะจะใส่ขนมจีนนะคะทุกคนจ้าผักก็จะมี radish ผักกาดนะคะทุกคนจ้าผักสลัดนั่นแหละค่ะแล้วก็มีแตงนิดนึงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะทุกคนจ้าเนื้อทอดจ้านี่ค่ะเนื้อทอดมาจ้าทุกคนมากินด้วยกันนะคะขออนุญาตใช้ช้อนส้อมแล้วก็มือนะคะทุกคนจ้ามาจ้ามากินด้วยกันนะคะเนื้อแตง แตงไปอยู่ข้างล่างหมดเลยค่ะทุกคนจ้ะแตงอยู่ข้างล่างใบผักใหญ่มากวันนี้สีอาจจะไม่ค่อยเผ็ดนะคะทุกคนจ้ะแต่ว่าเผ็ดอยู่จ้ะ
ใบผักใหญ่ๆค่ะทุกคนจ้ะ ใหญ่จริง